ทหารกองทัพบกสหรัฐประจำกองพันที่ 2 กรมทหารราบที่ 27 กองพลน้อยชุดรบที่ 3 กองพลทหารราบที่ 25 U.S. Army 2nd Battalion 27th Infantry Regiment 3rd Infantry Brigade Combat Team 25th Infantry Division ดำเนินการจำลองการโจมตีต่อกำลังฝ่ายรุกรานกำลังฝ่ายตรงข้าม Simulated Assault on Opposing Forces รับบทเป็นฝ่ายตรงข้ามโดยกรมทหารราบที่ 100 กองทัพบกสหรัฐการฝึกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์ความพร้อมข้ามชาติแปซิฟิกร่วมที่สามารถส่งไปยังนานาประเทศ Joint Pacific Multinational Readiness Center Exportable JPMRC-X ณ ค่ายฟอร์ตแม็กไซไซฟิลิปปินส์ JPMRC Exportable การฝึกที่วนซ้ำมาในครั้งนี้ถือเป็นการเข้าวางกำลังครั้งแรกในฟิลิปปินส์ซึ่งจะช่วยให้กองทัพบกฟิลิปปินส์และกองทัพฟิลิปปินส์สามารถสร้างสถานที่ตั้งศูนย์ฝึกการรบภายในประเทศ JPMRC Exportable เป็นแผนริเริ่มของกองทัพบกซึ่งประกอบด้วยแพ็กเกจกำลังพลและยุทโธภัณฑ์ที่สามารถเคลื่อนที่โดยมีเจตนาเพื่อรองรับการฝึกซ้อมทั่วแปซิฟิก First Sergeant John Falls Infantryman ทหารราบประจำกองร้อยบราโว Bravo Company 2nd Battalion 27th Infantry Regiment ยืนต่อหน้าแสงพระอาทิตย์ขึ้นรำไรที่กำลังกระทบใบหน้าหลังจากการจำลองการโจมตี Colonel พันเอกอาบิซาคิงผู้บังคับการกองพลน้อยชุดรบที่ 3 ดำเนินการทบทวนภายหลังกระทำการร่วมกับ Bravo Company ทหารราบกองร้อย Bravo Company มองเห็นกองกำลังที่มีความเป็นไปได้ว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามเดินเข้ามายังตำแหน่งของเขา First Lieutenant ร้อยโทโรเมโลคริสเตียนผู้บังคับหมวด Platoon Leader กองร้อย Bravo เรียกให้สมาชิกในหมวดติดตามเขาคุกเข่าลงหลังที่กำบังพร้อมกับหมวดของเขา Private First Class David Adams ทหารราบกองร้อยชาลีคอมพานีถ่ายทอดข้อมูลไปยัง Specialist Chess Lovely Private First Class Marcus Montoya Infantryman Charlie Company Scan Sector กวาดสายตาตรงเขตการยิงของเขาทหารราบกองร้อยชาลีคอมพานีเตรียมที่ตั้งทำการสื่อสารเฝ้ามองออกไปที่เส้นขอบฟ้าค้นหากองกำลังฝ่ายตรงข้ามมองผ่านกล้องมองกลางคืนเคลื่อนตัวเข้าหาแนวปะทะของศัตรูทหารช่างกองทัพบกกองพันสนับสนุนที่ 29 กองพลน้อยชุดรบที่ 3 อำพรางตัวเองอยู่หลังหญ้าสูงสแกนพื้นที่เขตการยิงของเขา Private First Class Anthony Banks Infantryman กองร้อยเดลต้าCompany 2nd Battalion ทำการตรวจสอบการทำงานของอาวุธ Sergeant Bradley Bates Infantryman กองร้อยชาลีนั่งท่าคุกเข่าระหว่างการโจมตีจำลอง Specialist Nicholas Baez Infantryman Charlie Company สแกนพื้นที่เขตการยิงของเขาทหารกองพลน้อยชุดรบที่ 3 กรมทหารราบที่ 27 ตรวจดูเขตการยิงของเขาอย่างละเอียดกวาดหาสัญญาณแนวราบค้นหากองกำลังของฝ่ายตรงข้ามทหารกองพันทหารราบที่ 100 รับบทเป็นกองกำลังฝ่ายตรงข้าม Opposing Forces ตอบสนองต่อการสู้รบในระหว่างการยิงจำลองฟอร์ตแม็กไซไซฟิลิปปินส์ทหารกองทัพบกสหรัฐและฟิลิปปินส์และแขกผู้มาเยือนที่ยอดเยี่ยมมารวมตัวกันเพื่อเข้าร่วมพิธีปิดการฝึก JPMRC Exportable ประจำปี 2024 JPMRC Exportable มีทหารประมาณ 1,500 นายประจำการกองพลทหารราบที่ 25 ของกองทัพบกสหรัฐกองพลน้อยทหารราบที่ 196 กองพลทหารราบที่ 1 กองพลทหารราบที่ 5 และ 7 ของกองทัพบกฟิลิปปินส์ขณะที่พวกเขาทำงานเคียงข้างกันเพื่อเพิ่มความพร้อมทางทหารและการทำงานร่วมกันโดยมีเป้าหมายในการเสริมสร้างสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคการฝึกซ้อมครั้งนี้ยังเน้นการแลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญเนื้อหาในหลักสูตรนั้นๆระหว่างกองทัพสหรัฐและฟิลิปปินส์เพื่อให้คำแนะนำและเรียนรู้แนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดในหลายขอบเขตหน้าที่ส่วนงานหลักรวมทั้งการเคลื่อนที่และการดำเนินกลยุทธ์การยิงการดำรงสภาพการรบและการพิทักษ์หน่วยตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาการฝึกเป็นระดับโลกอย่างแท้จริง Major General พลตรีมาคัสเอแวนส์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 25 กล่าวความสามารถในการทำงานร่วมกันกับกองการเจ้าหน้าที่และทหารของคุณ
ทำให้เราเป็นนักรบสงครามที่ดีขึ้นมันเพิ่มอัตราความร้ายแรงของพลังทำลายของเราเป็นการพัฒนาทีมที่แน่นแฟ้นระหว่างกองทัพทั้งสองของเราและหล่อหลอมความสัมพันธ์ที่เติบโตและเจริญรุ่งเรืองต่อไปสำหรับคนรุ่นต่อๆไปการฝึกซ้อมนี้ทดสอบความพร้อมทางยุทธศาสตร์ของกองทัพสหรัฐและแสดงให้เห็นถึงความสามารถของที่ตั้งทางทหารวัสดุและการดำรงสภาพการรบของกองกำลังเพื่อเคลื่อนย้ายทางทหารโดยเร็วยุทธภัณฑ์และสิ่งอุปกรณ์จากสหรัฐสู่ยุทธบริเวณในระดับอินโดแปซิฟิกการฝึกซ้อมรบนี้เป็นการตระหนักถึงความเชื่อร่วมกันของเราเกี่ยวกับความสำคัญของการฝึก Lieutenant General พลโทรอย กาลิโดผู้บัญชาการกองทัพบกฟิลิปปินส์อธิบายมันทำหน้าที่เป็นแนวทางในการประกาศความพร้อมร่วมกันและเสริมสร้างความเข้มแข็งหรือความร่วมมือทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใหม่ในฐานะพันธมิตรการมีอยู่ของกองกำลังสหรัฐและการฝึกร่วมกับกองทัพฟิลิปปินส์เป็นการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความมุ่งมั่นด้านความมั่นคงของสหรัฐที่มีต่อฟิลิปปินส์และเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพของเราทั้งสองผ่านความท้าทายทางร่างกายและสติปัญญาที่ยากลำบากตลอด10 วันที่ผ่านมาทีมเหล่านี้ได้ร่วมแบ่งปันความยากลำบากทั้งสภาพอากาศภูมิประเทศและกองกำลังต่อต้านอย่างไม่ลดละประกอบด้วยทหารจากกองทัพสหรัฐและกองกำลังต่อต้านอย่างไม่ลดละซึ่งประกอบด้วยทหารจากกองทัพสหรัฐและ Scout Rangers หน่วยปฏิบัติการพิเศษจากกองทัพบกฟิลิปปินส์พลตรีเอเวนส์กล่าวในฐานะพันธมิตรตามสนธิสัญญาที่เก่าแก่ที่สุดของเราในเอเชียตะวันออกฟิลิปปินส์มีบทบาทสำคัญในการช่วยรักษาภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่เสรีเปิดกว้างสันติและเจริญรุ่งเรืองผ่านการฝึกซ้อมรบเช่น JPMRC Exportable เราเพิ่มพูนความสามารถของเราในการทำงานร่วมกันโดยสร้างความแข็งแกร่งร่วมกันเพื่อรับประกันภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่สงบสุขและมีเสถียรภาพขณะที่กองทัพฟิลิปปินส์เปลี่ยนโฟกัสไปที่การป้องกันดินแดนการฝึกซ้อมเช่นนี้ยังคงมีความเกี่ยวข้องอย่างมากพลโทกาลิโดกล่าวด้วยเหตุนี้ทหารของเราจึงต้องได้รับการฝึกฝนให้รับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนและสมจริงมากขึ้นการเคลื่อนที่ขนาดใหญ่และการดำรงสภาพการรบกรมทหารราบที่ 27 มีชื่อเล่นว่า Wolf House เป็นกรมทหารราบของกองทัพบกที่ก่อตั้งในปี 1901 ซึ่งทำหน้าที่ในสงครามฟิลิปปินส์อเมริกาในการแทรกแซงไซบีเรียหลังสงครามโลกครั้งที่ 1และเป็นส่วนหนึ่งของกองพลทหารราบที่ 25 Tropic Lightning สายฟ้าเขตร้อนระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2สงครามเกาหลีสงครามเวียดนามและต่อมาคือสงครามอิรักปัจจุบันกรมทหารมีกำลังพลประจำการอยู่2กองพันคือกองพันที่1และ2ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองพลทหารราบที่ 25ประจำการอยู่ที่ค่ายทหารสโคฟิลด์แบรักส์รัฐฮาวายในใจกลางของฟอร์ตแม็กไซไซประเทศฟิลิปปินส์ทหารจากสหรัฐกองร้อยเอ็กโคกองพันทหารราบที่100กรมทหารราบที่ 442เข้าร่วมการฝึก Joint Pacific Multinational Readiness Center JPMRC Exportable โดยรับบทบาทเป็นกองกำลังต่อต้านสำหรับการฝึกภายใต้รหัส SALAKNIP 2024ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 มิถุนายนพวกเขาได้นำความชำนาญของตนมาช่วยสนับสนุนการดำเนินกลยุทธ์อันซับซ้อนที่เกิดขึ้นในลูซอนตอนกลางสำหรับกองพันทหารราบที่ 100ซึ่งเป็นหน่วยที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานที่ไม่ใช่แค่การฝึกซ้อมธรรมดาพวกเขาเป็นกองพันทหารราบเพียงหน่วยเดียวในกองหนุนหรือกองกำลังสำรองของกองทัพบก Army Reserve ซึ่งถือเป็นความแตกต่างที่เพิ่มความสำคัญให้กับการมีส่วนสนับสนุนของพวกเขากองพันของฉันเป็นส่วนหนึ่งในหน่วยที่ได้รับเชิดชูเกียรติยศสูงสุดเมื่อเทียบกับขนาดขององค์กร U.S. Army First Lieutenant ร้อยโทแพทริก คาลีลังผู้บังคับกองร้อย Echo Company อธิบายในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2ความมุ่งมั่นและการกระทำของสมาชิกดั้งเดิมของกองพันที่ 100ทำให้พวกเขาได้รับคำขวัญว่า Go for broke ยอมเสียสละทุกอย่างกองพันทหารราบที่ 100เดิมทีประกอบด้วยชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นจากฮาวายและแผ่นดินใหญ่ซึ่งเป็นหน่วยที่โดดเด่นในพื้นที่ยุโรปคติประจำใจของพวกเขาซึ่งยืมมาจากภาษาสแลงของการเล่นพนันในฮาวายสะท้อนถึงอุดมคติของพวกเขาในการเสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อโอกาสในชัยชนะปัจจุบันกองกำลังของพวกเขากระจายอยู่ทั่วกองทัพสหรัฐในภูมิภาคแปซิฟิกโดยมีทหารประจำการอยู่ที่กัวมไซปันและฮาวาย
โดยสืบสานจิตวิญญาณของบรรพบุรุษของพวกเขาจิตวิญญาณนี้ทำให้พวกเขามีส่วนร่วมใน JPMRC Exportable ซึ่งพวกเขารับหน้าที่ของ Opposing Forces ในฐานะส่วนหนึ่งของ JPMRC Exportable สารักนิบเราได้ส่งหน่วย Opposing Forces ร่วมกับหน่วยที่เทียบเท่ากันคือหน่วย Scout Rangers ที่ 5 หน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพบกฟิลิปปินส์ร้อยโทคาริลังกล่าวพวกเราคือ Opposing Forces รับบทฝ่ายตรงข้ามของกองพลน้อยชุดรบทหารราบที่ 3 จากกองพลทหารราบที่ 25 ร่วมกันยุทธวิธีอันชาญฉลาดของกองพันทหารราบที่ 100 ทดสอบกองพลทหารราบที่ 25 โดยทำให้ทุกเป้าหมายกลายเป็นชัยชนะที่ต้องต่อสู้ด้วยความยากลำบากผ่านการฝึกอันเข้มงวดและประสบการณ์การเรียนรู้ที่เข้มข้นพวกเขาได้รับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรายละเอียดของการฝึกและพัฒนาทักษะของพวกเขาในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยพลังและการเคลื่อนที่การได้ไปประเทศหนึ่งไปยังอีกประเทศหนึ่งและฝึกซ้อมร่วมกับกองกำลังทหารอื่นๆถือเป็นเรื่องดีสำหรับเรา U.S. Army Sergeant Norman De Los Reyes Infantryman กองร้อย Echo Company อธิบายการแบ่งปันประสบการณ์ความรู้และความสามารถในการเข้าใจภูมิประเทศช่วยให้กองพันของเราสามารถนำภูมิประเทศนั้นมาประยุกต์ใช้เมื่อทำภารกิจในชีวิตจริงได้ท่ามกลางการซ้อมรบอันเข้มงวดของการฝึก JPMRC Exportable กองพันทหารราบที่ 100 คว้าทุกโอกาสในการแสดงความสามารถของพวกเขาด้วยความเฉียบแหลมทางยุทธศาสตร์และความมุ่งมั่นอันแน่วแน่พวกเขาเอาชนะศัตรูได้อย่างต่อเนื่องโดยได้รับความเคารพและความชื่นชมจากเพื่อนผู้เข้าร่วมมันเป็นโอกาสฝึกซ้อมที่ยอดเยี่ยมนอกฮาวายซึ่งเป็นสถานที่ที่เราฝึกซ้อมเป็นประจำร้อยโทคาริลังกล่าวผมคิดว่าการฝึกซ้อมนี้มีความสำคัญและเป็นประโยชน์สำหรับกองพันของผมมันแสดงให้เห็นว่าแม้ว่าเราจะเป็นกองหนุนของกองทัพบกเรายังสามารถฝึกฝนและแข่งขันกับหน่วยอื่นๆและกองทัพชาติอื่นๆได้ฟอร์ตแม็กไซไซฟิลิปปินส์ทหารจากกองพลทหารราบที่ 25 กองพลน้อยทหารราบที่ 196 และกองทัพบกฟิลิปปินส์กองพลทหารราบที่ 7 Philippines Army 7 Infantry Division กลุ่มงานกำหนดเป้าหมายดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการตัดสินใจการกำหนดเป้าหมายระหว่างการฝึก The Joy Pacific Multinational Readiness Center Exportable 7 มิถุนายน 2024 คณะกรรมการตัดสินใจการกำหนดเป้าหมายของกลุ่มงานกำหนดเป้าหมายมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อกระบวนการวางแผนภารกิจฝึกซ้อม JPMRC Exportable เป็นวิธีส่งเสริมการทำงานร่วมกันระหว่างกองกำลังร่วมในขณะที่ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างแผนเพื่อนำเสนอต่อทีมบังคับบัญชาสำหรับการอนุมัติการแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ช่วยให้ทหารสามารถประเมินสิ่งที่ประสบความสำเร็จในอดีตได้นับเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่ได้ร่วมงานกับกองทัพสหรัฐเนื่องจากมีความรู้มากมายที่แบ่งปันซึ่งกันและกันและการบูรณาการระหว่างกองทัพสหรัฐและกองทัพฟิลิปปินส์ Philippine Army First Lieutenant ร้อยโทอีนาซูกอนนายทหารองค์ประกอบส่วนควบคุมการวิเคราะห์ 7 Infantry Division อธิบายฉันมีความสุขกับการทำงานกับกลุ่มกำหนดเป้าหมายการทำงานเพราะฉันเรียนรู้มากมายจากพวกเขาและนี่คือสิ่งที่ฉันสามารถเก็บสิ่งล้ำค่านี้ไปตลอดชีวิตเบื้องหลังฉากกลุ่มกำหนดเป้าหมายการทำงานเป็นกลุ่มงานที่จะรวบรวมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านจากสาขางานต่างๆเช่นข่าวกรองการสนับสนุนการยิงและฝ่ายปฏิบัติการที่มีความรู้และศักยภาพในการจัดทำแผนที่ปฏิบัติตามกระบวนการกำหนดเป้าหมายของกองทัพสหรัฐในการตัดสินใจตรวจจับส่งมอบและประเมินผล D3A Decide Detect Deliver Assess อย่างมีประสิทธิภาพตามแนวทางการกำหนดเป้าหมาย D3A เราทุกคนจะหารือร่วมกันกับเพื่อนร่วมงานชาวฟิลิปปินส์เพื่อตัดสินใจ U.S. Army Captain ร้อยเอกเดวิดบราวเวอร์นายทหารกำหนดเป้าหมายการข่าวกองพลทหารราบที่ 25 กล่าวการตัดสินใจว่าเป้าหมายใดที่ถูกลบออกจากสนามรบจะตรวจจับเป้าหมายเหล่านั้นในเวลาและพื้นที่ได้อย่างไรสินทรัพย์ใดที่เราจะใช้ในการส่งมอบจากนั้นเราจะประเมินความพยายามกำหนดเป้าหมายของเราประสบความสำเร็จหรือไม่การจัดให้มีคณะกรรมการตัดสินใจกำหนดเป้าหมายถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้บังคับบัญชาในระหว่างกระบวนการวางแผนผู้บังคับบัญชาจะใช้คำแนะนำและทรัพยากรของตนควบคู่ไปกับคำแนะนำของกลุ่มงานกำหนดเป้าหมายเพื่อวางแผนและปฏิบัติภารกิจ
ทีมบัญชาการ JPMRC Exportable ใช้คณะกรรมการตัดสินใจกำหนดเป้าหมายของกลุ่มงานกำหนดเป้าหมายเพื่อให้คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อเสนอแนะการปฏิบัติภารกิจที่กำลังจะเกิดขึ้นและวิเคราะห์ความพยายามที่ผ่านมาที่เสร็จสิ้นระหว่างการฝึกซ้อมทีมงานมาร่วมกันจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายตามความสามารถในการค้นหาเป้าหมายและติดตามเป้าหมายเหล่านั้นภูมิประเทศที่ท้าทายในสภาพแวดล้อมโดยรอบทรัพยากรที่มีให้กับทหารและถ้าเชื่อว่าจะสามารถเอาชนะได้จุดเน้นสำคัญประการหนึ่งสำหรับงานนี้คือการเปิดโอกาสให้หุ้นส่วนทวิภาคีของเราสามารถกำหนดกระบวนการกำหนดเป้าหมายได้และดำเนินกระบวนการนั้นจากมุมมองของพวกเขาและความสามารถด้านการข่าวของพวกเขาร้อยเอกบราวเวอร์อธิบายการเข้าร่วมกลุ่มปฏิบัติงานกำหนดเป้าหมายในระหว่างการฝึก JPMRC Exportable ได้จัดเตรียมโอกาสให้บุคลากรกำลังพลระดับผู้นำได้ขยายศักยภาพความเป็นผู้นำของตนเองและปรับปรุงความสามารถในการประสานความร่วมมือระหว่างกันในการทำงานร่วมกับชาติอื่นๆพันธมิตรทวิภาคีของเราดำเนินการข่าวกรองแตกต่างจากเราเล็กน้อยบราวเวอร์อธิบายมันสนุกจริงๆที่ได้เห็นจากมุมมองที่แตกต่างกันและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันว่าการข่าวเหมาะสมกับพวกเขามากกว่าอย่างไรและพันธมิตรทวิภาคีของเราดำเนินการข่าวกรองอย่างไรและทำอย่างไรกับข่าวกรองระหว่างทั้งสองกองทัพและสถานการณ์ที่เราได้รับมันช่างเข้ากันราวกับชิ้นส่วนปริศนาเลยทีเดียวการฝึก JPMRC Exportable ที่วนซ้ำมาในครั้งนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อทหารที่เข้าร่วมและทำให้พวกเขามารวมตัวกันเป็นกองกำลังร่วมในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันและสร้างความทรงจำตลอดชีวิตที่สามารถเก็บไว้กับตัวได้กลุ่มงานกำหนดเป้าหมายช่วยฉันได้มากในการเสนอแนวคิดบางอย่างที่ฉันสามารถแบ่งปันกับเพื่อนร่วมงานเมื่อเราเสร็จสิ้นการฝึกฝนนี้ร้อยโทซูกรกล่าวในฐานะร้อยโทในกองทัพฟิลิปปินส์การได้ทำหน้าที่นี้กับ JPMRC ถือเป็นโอกาสที่ดีเพราะความรู้ใหม่ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมและความทรงจำที่ดีกับกองทัพสหรัฐ U.S. Army National Guard Video by Staff Sergeant Tommy Barry Specialist Kalyan Smithy Sergeant Samantha Aguridakis Story by Sergeant Samantha Aguridakis Staff Sergeant Thomas Moger Staff Sergeant Tommy Barry Edited by Wanali Hunter Run. Oliver, run. Oh, on my fucking hand. Get up here. Hey, we got contact left. Peel back. Reloading. Hey, take it slow, take it slow. Hey, Rick, we're going right. We're going New York. New York. We're pushing up to the bird. Hey, push up to that bird. All right, hey, give me a lace. Give me a lace. How many knives you got? I got two full knives. One man, yes. One man. All right, we got two knives. Two knives first. Hey,
Hey, 2 minutes, turn. Go, get your post. Right here. Come on. Come on there. Go, go. Go up there. Stop. Behind the tree. Push back. Hey, you're not start flying. You're push past you. Come here, Run out! Run out! Hey, go get up, let's go. Weapons up. Slow it down. It doesn't have to be perfect, mate. Hurry up. Let's go. Hey, let's go. Hey, bring it around. Do not walk in front of my fire line. Hey, we got three. Go. Hey, give me sustained, Tim! Malfunction! Keep it up! Keep it up! Tara, dito kami sa kanan. Magugulo lang kami. Malfunction. Hey, Comanche! Yeah. Hey, we're all... Slow it down. It doesn't have to be perfect. Going over him, getting on the sill. Hey, McManus. Yeah. Open that. Hey, we're gonna run out of ammo. Short burst. Hey, give me sustained, Tim. Got a hit. Hey, we're out. Hey, OC. Hey, tell your OCs to follow me. Hey, sir, I don't have comms stick. Copy, we're pushing last. I got muzzle flash on the top left tree line. Hey, muzzle flash, top left tree line. About 500. Are you good, Monty? Yeah, I'm sure. Yeah, I was like, Hurry up and go! You're good to go back with 1-6. Let's go.
Hey! Right this fucking tree line up, 200 meters! 200 meters! Tree line. Hey, open the fuck up, let's go. Dude, my this malfunction. Good. Not good. You guys see that berm? You guys see him right there? Right there. You guys see that flash? So let me get that seal. Are they dead yet? They're coming, they're coming. Hell no, he's dead! Suppression! Give us suppression, we should fire! Focus left, focus left! Hey, pull back. Bobby, pull back. You're not out of close, Gallery! Reloading! Pull back! Shoot, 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 shoot. Let's go, let's go, let's go. Back still? Alright, cool. Hey, shoot, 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 shoot. Peel, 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 go, go. Thank you.